บียร์เดอะวอยซ์ขอโทษกลางดึกยอมรับผิดเองนะฮะต่อจากนี้จะขอปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นทำเอาชาวเน็ตไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันมาหลายคืนนะครับจากกรณีของนักร้องหญิง Beer The Voice นะครับที่ถูกเพจดังออกมาแฉจุ๊บแฟนคนอื่นจนทำให้เป็นเรื่องลุกลามใหญ่โตจนทำให้หลายคนเดือดร้อนกับเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากที่ปลื้มฝ่ายชายออกมาขอโทษงานนี้เบียร์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวอีกครั้งนะครับยอมรับผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นโดยระบุว่าขอโทษนะคะที่ทำให้ทุกคนไม่ได้นอนมาหลายวันเบียร์ผิดเองในทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ขอเวลาเบียร์อยู่ทบทวนตัวเองและปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นกว่านี้และนี่ก็คือล่าสุดจากเบียร์เดอะวอยซ์นะครับขอบคุณข้อมูลดีๆจากดาราเดลี่และขอบคุณเพื่อนๆที่ตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ